คีย์บอร์ดไซส์มินิ 60% ขนาดกระทัดรัดซึนามิ MK61 นี่เลยเจ้าพระเอกของเรา ส่วนด้านหลังจะมีการปรับระดับได้ สาย USB สามารถถอดได้ ภายในกล่องก็จะมีคู่มือให้แบบนี้เลย และสุดท้ายก็จะเป็นสาย USB Type C ยังรองรับการกดได้ถึง 20 ล้านครั้ง มีทั้ง Red Switch Blue Switch และยังมีสีให้เลือกอีกตั้ง 3 สี ชมพูพาสเทล ขาวพาสเทล และดำพาสเทล สำหรับสาย RGB มีไฟให้เลือกหลายโหมดถึง 19 โหมด และยังปรับความสว่างได้อีก 6 ระดับ